มีแต่ทีมของผมว่าเราเข้าไปรอบ4 ทีมก็ถือว่าโอเคแล้ว4 ทีมมีกันแล้วมีแล้ว4 ทีมแล้วเวลาไปเลยเอามาขอโชว์ได้แล้วซักยังไงครับผมซักยังไงเอารองเท้ารุ่นอะไรก็เอาไม่อยู่เลยจ้าตอนนี้นะคะอ้ำกำลังแคะนะคะผมพยายามแคะเอาบางส่วนออกไปก่อนนะคะลูกนี้แล้วอยู่นี้กำลังรุ่นหาเองครับสวัสดีค่ะพบพีมฟัวบูทฮันเตอร์อีกครั้งนะคะรายการของคนบ้ารองเท้าสตั๊ดแล้วก็การแข่งขันกีฬาฟุตบอลค่ะวันนี้ก็เป็นอีกครั้งนะคะที่พี่พบและเพื่อนอ้ำค่ะมาช่วยทีมนักเรียนของนักเตะแข่งบอลค่ะแต่เพราะเมื่อวานนี้เกิดพายุฝนเข้าค่ะดูสภาพสนามสิคะคงจะสนุกกันละวันนี้ตามไปดูกันเลยค่ะว่าเด็กๆจะสนุกกันขนาดไหนโอ้สนามรู้ตัวนิดหน่อยจ้าเบิ้งเองน้ำเนี่ยโว้ยเบาๆเดี๋ยวเบาไปเลยครับอย่ามีอาการยอมคุยครับลูกยอมคุยเลยกับประชาชนนะครับเอามาหมดเลยครับลูกวางมาหมดเลยเราจัดการเลยวางเลยวางไว้น้ำในบอลที่มันบอลแล้วลูกตัวไหนเนี่ยมามาคุยโอ้ยโผล่พวกมึงขับมอเตอร์ไซค์มึงลำมึงหัวแตกมึงอ่ะผมที่หนึ่งนะครับอยู่บ้านเราหินเอาเลยครับMC มาละลงไปวอร์มที่สนามเลยลูกขอบคุณสามีครับข้าวกล่องข้างในมีแต่ข้าวนะครับแต่ข้าวเหลือเวลาอีก5 นาทีทีมไทยรัฐดีกับทีมไทยรัฐดีกำลังแข่งกันนะครับคนชนะแพ้และมาบอกด้วยจะไปซื้อลอตเตอรี่งวดต่อไปแค่2 เกม
Sorry ass DJ. You can get some.ยิเปลี่ยนโซนไปครับเปลี่ยนโซนเอาไว้ตัวก่อนตัวตีมาแล้วเอาไปส่งตัวมาให้จัดการเลยครับของประชาชนอันถ่ายภาพรอไอ้ทีมนี้ครับขอบคุณทีมงานไทยรัฐนะครับที่อุตส่าห์แห่ที่ตามาแต่เช้านะครับแล้วมาพบกับข่าวร้ายที่เป็นข่าวดีนะครับผู้แข่งตัวนะครับไม่กล้ามาของเชียร์ไทยรัฐมากสุดยอดเลยครับเต็มเลย12 ปีพูดได้นี่ไงด้วยสมรักก็เลยมีเด็กที่เราเข้าไปร่วม4 ทีมหรือว่าโอเคแล้ว4 ทีมมีกันแล้วเอามาขอโชว์ได้แล้วซักยังไงครับผมซักยังไงเอารองเท้ารุ่นอะไรก็เอาไม่อยู่แล้วจ้าตอนนี้
ตอนนี้นะคะอ้ำกำลังแคะนะคะผมพยายามแคะเอาบางส่วนออกไปก่อนนะคะลูกนี้เร็วเร็วปิดปีกอยู่นี้กำลังรุ่นหาไปแล้วถุงเลยถุงเลยเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติของเขา